ธรรมชาติฝนตกปล่อยๆมาสำรวจทางตกไปถ่ายรูปด้วยเด้อน้ำมากเปล่าเนี่ยวีโอเนี่ยพัก2 รอบ 3 รอบอะแต่มันลื่นไงต้องรอให้น้ำมันชักหน้าอันนี้ไปหมดก่อนเนี่ยแต่ว่าเสียงมันตกรู้ไปไหนตกกะอาง